เข้าปริศนาสมองลุกเป็นไฟวิญญาณหรือโรคร้ายที่เปลี่ยนคนปกติให้กลายเป็นคนวิกลจริตแฟ้มรับซูซาน่าคาฮาแลนด์ยินดีต้อนรับสู่ซีรีส์แฟ้มแพทย์พิศวงถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญดำดิ่งเข้าสู่เรื่องจริงที่น่ากลัวยิ่งกว่าจินตนาการเธอคือนักข่าวสาวอนาคตไกลของนิวยอร์กโพสต์มีชีวิตที่สมบูรณ์แบบมีความรักที่แสนดีแต่ในเวลาเพียง1 เดือนตัวตนของเธอกลับสูญหายไปและถูกแทนที่ด้วยอสูรกายที่แม้แต่ตัวเธอเองยังจำไม่ได้มันเริ่มจากอาการหวาดระแวงความคิดที่ว่ามีแมลงสาบเต็มบ้านและจบลงด้วยอาการชักเกร็งร่างกายบิดเบี้ยวผิดธรรมชาติจนพยาบาลต้องขังเธอไว้ในห้องนิรภัยเพราะพวกเขาคิดว่าเธอถูกผีเข้า MRI ปกติตรวจเลือดปกติคลื่นสมองปกติหมอเกือบทุกคนลงความเห็นว่าเธอเป็นโรคจิตเภทขั้นรุนแรงและทางเดียวที่เหลืออยู่คือการส่งเธอไปขังไว้ในแผนกจิตเวชตลอดชีวิตแต่ท่ามกลางความมืดมิดมีหมอเพียงคนเดียวที่ยื่นกระดาษและปากกาให้เธอซูซาน่าช่วยวาดรูปนาฬิกาให้หมอหน่อยและคำตอบที่เธอวาดออกมาเพียงไม่กี่วินาทีคือกุญแจที่กระชากความจริงที่น่ากลัวออกมาวันนี้เราจะไปสำรวจความลึกลับของโรคที่เปลี่ยนคนปกติให้กลายเป็นคนวิกลจริตเมื่อภูมิต้านทานของตัวเองกลับกลายเป็นเพชฌฆาตที่จุดไฟเผาสมองยินดีต้อนรับสู่เคสของซูซาน่าคาลาฮันทุกอย่างเริ่มจากจุดเล็กๆซูซาน่าเริ่มรู้สึกว่ามีตัวเลือดบุกอพาร์ตเมนต์ของเธอจ้างคนมากำจัดแมลงซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่ก็ไม่พบอะไรแต่นั่นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นความคิดของเธอเริ่มบิดเบี้ยวเธอระแวงว่าแฟนหนุ่มกำลังนอกใจแล้วเริ่มได้ยินเสียงเพื่อนร่วมงานนินทาทั้งที่ไม่มีใครพูดอะไรเลยจากนักข่าวฝีมือดีที่เคยคุมสติได้ดีเยี่ยมเธอกลายเป็นคนอารมณ์แปรปรวนสุดขีดนาทีหนึ่งเธอนั่งร้องไห้ฟูมฟายแต่อีกนาทีกลับหัวเราะลั่นอย่างบ้าคลั่งสมองของเธอเริ่มสูญเสียการควบคุมพฤติกรรมพื้นฐานสัญญาณเตือนภายในร่างกายกำลังดังสนั่นแต่มันดังอยู่ในที่ที่ไม่มีใครมองเห็นเมื่อเธอถูกส่งตัวเข้าโรงพยาบาลเป็นครั้งแรกหมอตรวจเช็คทุกอย่างเท่าที่จะนึกออกตั้งแต่สารเสพติดไปจนถึงเนื้องอกในสมองแต่ผลที่ออกมากลับน่าประหลาดใจทุกอย่างปกติจนหมอเริ่มสงสัยว่าเธออาจจะแค่ปาร์ตี้หนักเกินไปหรือไม่ก็แค่มีความเครียดสะสมแต่แล้วความจริงก็ตบหน้าทุกคนซูซาน่าเกิดอาการชักเกร็งอย่างรุนแรงร่างกายของเธอแข็งทื่อและบิดเบี้ยวในท่าทางที่ดูน่าสยดสยองเหมือนในภาพยนตร์สยองขวัญเธอเริ่มพ่นน้ำลายและกัดลิ้นตัวเองตอนนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของอารุณแล้วแต่มันคือการล่มสลายของระบบประสาทเมื่อเธอถูกส่งเข้าหอผู้ป่วยวิกฤตในสภาพที่จำไม่ได้แม้แต่ชื่อตัวเองเธอถมน้ำลายใส่พยาบาลกรีดร้องโหยหวนและพยายามทำร้ายทุกคนที่เข้าใกล้หมอสรุปว่านี่คือโรคจิตเภทแบบเฉียบพลันและเตรียมส่งเธอเข้าโรงพยาบาลบ้าโดยไม่รู้เลยว่าความจริงนั้นน่ากลัวและซับซ้อนกว่านั้นมากเมื่อความหวังริบหรี่จนแทบดับสูญดร.ซูเฮล นาจาศัลยแพทย์ระบบประสาทฝีมือฉกาจถูกเรียกตัวเข้ามาเขาปฏิเสธความเชื่อที่ว่านี่คืออาการทางจิตและเชื่อมั่นลึกๆว่ามีบางอย่างกำลังกัดกินสมองของเด็กสาวคนนี้จากภายในเขาไม่ได้ใช้เครื่อง MRI ราคาแพงหรือการเจาะหลังที่เจ็บปวดในครั้งนี้แต่เขากลับยื่นเพียงกระดาษเปล่าและปากกา1 ด้ามแล้วบอกเธอด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนว่าซูซาน่าช่วยวาดรูปนาฬิกาให้หมอหน่อยใส่ตัวเลข1 ถึง 12ลงไปด้วยนะวินาทีที่เธอส่งกระดาษคืนดร.นาจาแทบจะหยุดหายใจตัวเลข1 ถึง 12ทั้งหมดถูกเขียนอัดแน่นอยู่บนฝั่งขวาของนาฬิกาเพียงฝั่งเดียวส่วนฝั่งซ้ายกลับว่างเปล่าสนิทนี่ไม่ใช่ความวิกลจริตแต่มันคือหลักฐานชิ้นสำคัญทางระบบประสาทภาพนาฬิกานี้บอกอะไร
มันบอกว่าสมองซีกขวาของเธอกำลังอักเสบอย่างรุนแรงจนลืมการมีอยู่ของโลกฝั่งซ้ายไปโดยสิ้นเชิงหรือ hemispatial neglect สิ่งที่หมอคนอื่นเห็นว่าเป็นโรคจิตแต่ด็อกเตอร์น่าจะเห็นความจริงที่ซ่อนอยู่สมองของเธอกำลังลุกเป็นไฟด้วยระบบภูมิคุ้มกันของตัวเองเขารีบส่งเนื้อเยื่อสมองของเธอไปตรวจทันทีและผลออกมาเป็นสิ่งที่โลกเพิ่งจะรู้จักได้ไม่นานนี้โรคภูมิคุ้มกันต้านเนื้อเยื่อสมองตัวเองหรือ anti-NMDA receptor encephalitis ในที่สุดศัตรูในเงามืดก็ถูกกระชากหน้ากากออกมาและซูซานาก็มีชื่อเรียกให้กับนรกที่เธอเผชิญอยู่เสียทีในสมองของมนุษย์มีตัวรับสัญญาณที่ชื่อว่า NMDA ซึ่งทำหน้าที่สำคัญในการควบคุมความจำการเรียนรู้และอารมณ์เปรียบเสมือนแผงควบคุมหลักที่ทำให้เรายังเป็นตัวเราได้ในทุกๆวันแต่ในเคสของซูซาน่าระบบภูมิคุ้มกันของเธอเกิดความผิดพลาดอย่างรุนแรงมันสร้างแอนติบอดีหรือกองทัพพิฆาตขึ้นมาเพื่อโจมตีตัวรับสัญญาณเหล่านี้โดยตรงมันเข้าไปขัดขวางการสื่อสารของสมองจนวงจรความคิดและตัวตนของเธอเริ่มลุกเป็นไฟการรักษาคือนรกที่ต้องแข่งกับเวลาหมอต้องใช้วิธีล้างเลือดเพื่อกำจัดกองทัพภูมิคุ้นกันที่บ้าคลั่งออกไปและอัดฉีดสเตียรอยด์โดสสูงเพื่อดับไฟที่กำลังเผาไหม้สมองของเธอมันคือการรีเซ็ตระบบภูมิคุ้มกันใหม่ทั้งหมดก่อนที่สมองจะเสียหายถาวรความมหัศจรรย์ของเคสนี้คือเมื่อไฟเริ่มดับลงตัวตนของซูซาน่าที่หายไปเกือบเดือนก็ค่อยๆกลับมาความทรงจำที่เคยกระจัดกระจายเริ่มกลับมารวมกันเป็นรูปร่างแต่มันเป็นกระบวนการที่เจ็บปวดเพราะเธอต้องเรียนรู้วิธีการพูดการเดินและการใช้ชีวิตใหม่ทั้งหมดราวกับเด็กทารกซูซานา คาฮาลานใช้เวลาหลายเดือนในการกอบกู้ตัวตนที่กระจัดกระจายของเธอกลับคืนมาเธอเขียนหนังสือชื่อ Brain on Fire เพื่อบอกเล่าเรื่องราวที่เธอเองจำแทบไม่ได้โดยอาศัยบันทึกจากครอบครัวและกล้องวงจรปิดในโรงพยาบาลแต่สิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือคำถามที่ตามมามีอีกกี่คนบนโลกนี้ที่ถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคจิตเภทมีอีกกี่คนที่ถูกขังอยู่ในสถานบำบัดทางจิตตลอดชีวิตทั้งที่จริงๆแล้วสมองของพวกเขาก็แค่กำลังลุกเป็นไฟและมันสามารถรักษาได้เคสของเธอเปลี่ยนวงการจิตแพทย์และประสาทวิทยาไปตลอดกาลดร.นัจจาและซูซานาได้กลายเป็นกระบอกเสียงสำคัญที่ช่วยให้คนนับพันรอดพ้นจากการวินิจฉัยที่ผิดพลาดจากคนที่เกือบจะหายไปจากโลกกลายเป็นคนที่สร้างโลกใบใหม่ให้กับผู้ป่วยโรคภูมิคุ้มกันสมองร่างกายมนุษย์ยังคงมีความลับที่วิทยาศาสตร์ยังไล่ตามไม่ทันและในบางครั้งเส้นแบ่งระหว่างคนบ้ากับคนป่วยอาจเป็นเพียงแค่ภาพวาดนาฬิกา1 รูปเท่านั้นขอบคุณที่ติดตามแฟ้มแพทย์พิศวง The Medical X-Files หากคุณชอบเรื่องราวปริศนาการแพทย์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราขุดคุยแฟ้มคดีต่อไปแล้วพบกันใหม่คดีหน้าสวัสดีครับ